สุนัขตัวนี้มีจิตใจดีมากโดยในทุกครั้งที่มันเจอลูกแมวจรนั้น มันจะข้ามเอากลับมาบ้านเพื่อหาหอให้กินซึ่งเมื่อไม่นานมานี้มันก็ไปตรวจสุขภาพมาแล้วก็พบว่ามันมีน้ำหนักเกินเจ้าของก็เลยพามันไปเดินเล่นทุกวันเพื่อลดความอ้วนแต่แล้วในระหว่างเดินนั้นเจ้าหมาก็ไปเจอลูกแมว3ตัวแล้วเมื่อได้เห็นแบบนั้นมันจึงได้พาลูกแมวกลับมาบ้านด้วยแต่เนื่องจากว่าที่บ้านมีแมวเยอะเกินไปแล้วเจ้าของก็เลยปฏิเสธที่จะเลี้ยงเพิ่มแต่เจ้าหมาก็ได้แสดงอาการกระวนกระวายมันนั้นข้ามลูกแมวไปวางตรงหน้าหญิงสาวแล้วพอเห็นความน่าเอ็นดูของลูกแมวนั้นในที่สุดเธอก็ยอมรับเลี้ยงเอาไว้แล้วก็ทำให้เจ้าหมาดีใจมากก็เลยครับเจ้าแมวเข้าบ้านอย่างมีความสุขนี่ทำให้เห็นได้เลยว่าเจ้าหมาตัวนี้น่ารักลูกแมวมากขนาดนั้นเอง